วัสดีครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเทสนะแล้วตอนนี้ผมกะว่าผมจะรีวิวคูริโอทั้งหมดที่เข้ามาใหม่เลยนะครับรวมถึงออฟแดงด้วยนะโดยคลิปเนี้ยอาจจะกินระยะเวลาในการทำนานมากเลยนะครับโดยคูริโอนะครับก็จะมีเป็นของตัวไซจัสตินากูอาคอสคูอันนี้ใช้ทุกตัวละครเลยนะครับขอแค่ติดคลีนะอันนี้ก็เหมือนกันใช้กับเจนใหม่นะครับโดยมันจะมีบัฟต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูในเทรนนิ่งนะแล้วในส่วนในช่องหยินนะครับจะมีเป็นเพิ่มกรอบเดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถหลักก่อนนะครับยังไม่เอาออฟแดงนะในหน้าเทรนนิ่งนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้หมดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างนะผมจะทำ time stamp ไว้ให้นะเพื่อที่ว่าใครอยากดูของตัวละครไหนก็สามารถกดได้เลยอาจจะยาวไปนิดนึงนะในคลิปนี้นะครับโดยผมอาจจะมีแปลผิดแปลถูกก็ได้นะครับเพราะว่าออฟลองส่วนมากมันเป็นภาษาจีนผมก็เลยต้องแปลเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คร่าวๆนะครับในการรีวิวคูริโอเนี่ยก็คืออันแรกนะครับคูริโอของตัวละครไซเมื่อเราอยู่ในร่างเฟรมวอร์ดนะครับหรือกดสกิล F นะเราจะสามารถกด F ได้อีกทีหนึ่งเป็นการฟาดแท้ไปข้างหน้านะครับเหมือนอย่างนี้นะเนี่ยแล้ว F เราจะสามารถกดอีกทีหนึ่งโดยจะเป็นคลื่นไปอย่างนี้นะครับตามนี้เลยมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับตัวละครไซนะมีไม่เยอะนะครับแล้วตอนกดอันติเนี่ยตอนที่เราดีฟิวนะครับเราก็สามารถกด F ได้เช่นกันเดี๋ยวดูนะก็จะมีดาเมจไฟติดไปด้วยนะครับในการกด F ของคูริโอนะตัวละครต่อมาเป็นจัสตินากูนะครับโดยคูริโอของตัวจัสตินานะเมื่อเราใช้อันตินะครับมันจะเปลี่ยนอันติจากที่เราปาดไว้ที่พื้นนะเป็นอันติพุ่งนะแล้วตอนที่พุ่งนะครับตัวละครจัสตินาจะซัมมอนดาบน้ำแข็งด้วยนะครับเหมือนที่เรากดอันตินั่นแหละมันจะปาดอย่างนี้เลยนะโดยจะมีมาให้นะครับ3อันนะเราจะพุ่งได้3อันแต่ตอนที่เราเล่นจริงเราจะมีโมเดเลชันไปเป็นปานมาลดคูลดาวน์สกิลหรือไม่มีคูลดาวน์สกิลนะจะทำให้เราสามารถใช้ F ท่าเนี่ยได้บ่อยขึ้นอันนี้ก็ถือว่าแรงในเซตน้ำแข็งนะครับถ้าเกิดใครเล่นเซตอื่นในคูริโอเนี่ยก็จะใช้งานแบบไม่ดีเลยสำหรับของจัสติน่ามีแค่นี้เลยนะครับมีไม่เยอะตัวต่อมาของ Arcos คูนะครับเปลี่ยนอันติเหมือนกันปกติอันติเราจะเป็นเสือนะครับอันเนี้ยจะเป็นการปักเสาไปนะครับเราสามารถหันไปทางเสานะครับเพื่อกด F แล้วก็พุ่งโจมตีใส่บอสได้นะครับและถ้าเกิดเราไม่ได้หันไปทางเสาเราก็สามารถกด F พุ่งได้เช่นกันเนี่ยยังมีความสามารถหนึ่งนะครับเมื่อบอสตีมาเราดีฟิวหรือเพอร์เฟกต์ดอนนะครับมันจะมีเสือมาข่วนนะครับแทนอันตินะเราสามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าอันติจะหมดนะแต่ว่ามันจะมีคูลดาวน์1 วินะครับคูลดาวน์ในการเรียกนะครับไม่สามารถดีฟิวรัวๆแล้วเรียกมาได้รัวๆนะครับมี1 วินะคูลดาวน์จะใช้งานได้ตอนที่มีอันติเท่านั้นนะครับอันต่อมาใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะครับจะเป็นธงแบนเนอร์นะครับเมื่อเราตีติดขีดนะครับเราจะเรียก Thunder Mark มานะครับจะเป็นวงสายฟ้านะมีคูลดาวน์1 วิด้วยนะครับเดี๋ยวขอตีให้ติดคีย์ก่อนแล้วกันในหน้าเทรนนิ่งทำยากอยู่นะครับตีติดคีย์เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยจะเกิดขึ้นไวมากเลยนะจะเป็นวงสายฟ้าอย่างนี้นะครับนี่จะมีสายฟ้าเล็กนะครับ Thunderbolt มาผ่าใส่ตัวบอสนะครับก็จะเป็นดาเมจนะเดี๋ยวทำให้ดูติดรอบหนึ่งทีละ4,000นะครับ4,000อยู่ไม่กี่วินะ
ต่อมาเป็นคูริโอทุกตัวละครอันสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ในเจดใหม่นะครับก็คือเจดตรีโฟร์มากนะครับตรีโฟร์โดยความสามารถของมันก็คือเมื่อเราเก็บครบ3บัฟนะครับจะทำให้ดูนะก็คือบัฟทุกอย่างรวมกันนะครับเหลืองฟ้าม่วงนะครับไอ้บัฟตรงนี้บนหัวเราจะอยู่นานขึ้น 300%ก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้ดูคลิปรีวิว7ใหม่ของผมเนี่ยก็คือบัฟอันเนี้ยมันจะคูณดาเมจให้กับตัวอุกกาบาตและสายฟ้านะครับแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็คืออยู่ได้แป๊บเดียวแต่ว่าคูริโอสีแดงอันนี้นะครับทำให้มันอยู่ได้นานถึง 300%เลยก็จะทำให้เราจ่ายดาเมจที่แบบรูปแบบแรงมากๆเลยนะครับเบิร์สเนี่ยได้นานขึ้นอันนี้ก็เป็นความสามารถเจนใหม่นะครับมีอันเดียวนะครับความสามารถอันนี้เดี๋ยวไปดูออฟแดงทั้งหมดกันเลยนะครับโดย1คูริโอนะครับ1ของพิเศษจะมีออฟแดงแยกทั้งหมด2ออฟนะครับถ้าเกิดผมแปลผิดผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นภาษาจีนนะครับมาถึงตัวละครไซนะครับโดยออฟแดงอันนี้นะครับมันจะทำให้โซ่ของเรานะครับตอนที่เราฟาดโซ่ตอนอันติไปนะของตัวละครไซจะทำให้เราสามารถกด F เพื่อฟาดแส้ของคูริโอได้นะครับแล้วถ้าเกิดฟาดโดนมันจะทำการรีตัวท่าฟาดของอันติของไซเนี่ยรีครั้งหนึ่งแล้วก็เราสามารถทำวนลูปอย่างนี้ได้นะครับและอีกครั้งนะครับเมื่อเราใช้โซ่ในโดนมันจะทำให้เราชาร์จไวขึ้นนะครับชาร์จฟาดของไซเนี่ยไวขึ้นเหมือนตอนที่เราดีฟิวบอสได้เลยนะแล้วเหมือนจะทำให้พลังมันแรงขึ้นอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นอันนี้นะเมื่อเรานะครับใช้ท่าโซ่ของคูริโอเนี่ยมันจะได้รับไฟที่เผาไหม้เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเราสามารถซ้อนทับสถานะไฟไหม้ได้เพิ่มเติมนะครับได้เยอะขึ้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับโดยผมจะเทสในด่านพารากอน1นะครับก็เป็นด่านที่บอสเริ่มถึกแล้วนะครับในตัวเจดนะครับผมไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นเจดหลักมากเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมารีวิวแค่คูริโอนะครับผมใส่เจดใหม่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้รีวิวคูริโอของตัวอันใหม่ด้วยผมก็เลยใช้ไปทุกตัวละครเลยแน่นอนครับการที่เราเล่นเจดมันย่อมมีผลต่อคูริโอด้วยนะครับบางเจดก็อาจจะเข้ากันบางเจดแล้วก็อาจจะไม่เข้ากันแต่ในคลิปเนี้ยผมจะมาแค่รีวิวแค่ตัวคูริโอนะเดี๋ยวเอาของไซก่อนความสามารถแรกของไซนะครับมันจะเป็นการบัฟตัวคูริโออีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวกด F มานะครับแล้วเราสามารถกด F อีกทีหนึ่งแล้วจังหวะสุดท้ายนะครับที่โซ่ของไซนะครับไปถึงปลายทางอันเนี้ยคือมันจะแรงมากเลยนะแล้วมันจะเพิ่มเกียรติอันติให้เยอะด้วยเดี๋ยวมีตอนอันติอีกทีนึงนะครับคูริโอออฟแดงอันเนี้ยอันแรกนะครับมันจะเก่งเรื่องในอันติมันจะเก่งที่สุดมันจะบัฟอันติให้เวอร์มากอันตินะครับเราฟาดโซ่ไปเนี่ยเราสามารถกด F ได้แล้วพอเรา F โดนโซ่ตรงกลางนะครับมันก็จะคูลดาวน์แบบไม่มีคูลดาวน์เลยถ้าเกิดเรา F โดนนะอันนี้โดนไม่เต็มนะเห็นไหมครับเนี่ยผมได้เกียรติตรงกลางเต็มเลยเดี๋ยวฟาดใหม่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับออฟแดงออฟแรกของไซนะออฟแดงที่2นะครับก็เหมือนเดิม
สังเกตไหมครับว่าโซ่ของคูริโอนะครับของพิเศษเนี่ยมันจะแยกไป3 ทางแล้วก็จะมีดาเมจไฟเผาเพิ่มขึ้นอันเนี้ยเล่นกับเซตสายฟ้าน่าจะดีนะเพราะว่าเราจะได้แพนดีฟิวสายฟ้านะครับแล้วก็เอาเกตตรงเนี้ยมาเล่น尔等定将为此蒙羞。เนี่ยไฟมันก็จะซ้อนสแต็กกันได้นะครับตอนที่มันแยกไป3 ทางเนี่ยไฟก็จะแรงขึ้นนะครับสำหรับความสามารถที่2ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันเลยสำหรับคูริโอของจาเทน่านะครับได้เปลี่ยนจากสกิลปาดที่พื้นนะครับจะกลายเป็นพุ่งแทนนะครับเป็นบัฟพุ่งนะแล้วตอนพุ่งเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ท่าปาดด้วยเช่นกันแต่ว่าเนี่ยมันจะเพิ่มดาเมจให้กับตัวคูริโอเนี่ยก็คือท่าปาดนะครับพุ่งปาดเนี่ยแรงขึ้นอีก100%เลยออฟแดงออฟแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะเมื่อตอนที่เราพุ่งนะครับกดตีตัวทองแล้วเนี่ยพุ่งคลิกขวานะครับมันจะทำให้ไอบาร์ของเราแรงขึ้นน่าจะตอนที่เรามีอันติเท่านั้นมั้งครับโอเคผมไม่ได้อัพตัวละครมาพุ่งแล้วคลิกขวานะครับตัวไอบาร์ของเราจะแรงขึ้นไม่ได้อัพตัวละครมานะครับแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งไม่มีอะไรมากเลยครับแค่เพิ่มความสามารถสูงสุดนะครับเพิ่มตัว F นะครับปกติตอนที่เราเปิดมามันจะได้3ถูกไหมถ้าเกิดเรามีความสามารถออฟเดงอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะบวกเป็นอีก2เป็น5ก็เราจะมีค่าพุ่งสูงสุดเนี่ยคือ5 หน่วยก็มีแค่นี้เลยสำหรับคูริโอของจาติน่าแต่อันที่น่าใช้นะครับก็คงจะเป็นอันนี้นะตีตัวทองแล้วจะทำให้ไอบลัสของเราเนี่ยแรงขึ้นใช้ฟาร์มมอนดีมากเลยนะโอเคต่อมาคูริโอตัวเสือนะครับเปลี่ยนจากอันติที่เราแปลงร่างเป็นเสือนะก็จะเป็นปักธงแทนแล้วตอนที่เราปักธงเนี่ยเราสามารถกระโดดขึ้นธงมาได้นะครับแล้วก็จะเป็นท่าไทเกอร์คราวนะครับวงเล็บข่วนของเสือนะแล้วตอนที่เราดีฟิวมันก็จะมีไทเกอร์คราวเนี่ยเป็นเหมือนเสือนะครับมาช่วยตีข้างหลังนะโดยจะมีคูลดาวน์1 วินะครับกว่าจะใช้งานคูริโออันนี้ได้นะครับเราต้องมีอันติก่อนนะได้อันติแล้วนะครับก็ให้เราปักอันติไปเสร็จแล้วความสามารถออฟแดงออฟแรกนะครับก็คือให้เราโดดขึ้นเสานะครับแล้วจะมีเสือมาช่วยตีนะครับตอนที่เราโดดขึ้นเสาเนี่ยแต่ว่าเกิดมันอยู่ไกลจากเสาเนี่ยก็คงไม่น่าใช้งานได้F ธรรมดาตอนที่ไม่ขึ้นนะครับใช้งานไม่ได้นะก็คือออฟแดงอันเนี้ยต้องเล่นคู่กับเสาเลยนะครับแล้วก็กดตีนะครับมันจะมีเสือมาช่วยตีนะได้อันติแล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องรอ perfect dodge หรือ defuse นะครับแล้วเดี๋ยวเสือมันจะออกมานะกระโดดเกาะไม่ออกแล้วนะครับเนี่ยมันจะออกมา4 มุมเลยแรงมากนะครับแรงมากเนี่ยกระโดดเกาะไม่ออกแล้วนะเพราะว่าออฟแดงคนละอันกันคือถ้าเกิดตอนเล่นทำอันดับนะครับอันเนี้ยน่าใช้กว่าเยอะเลยเพราะดาเมจมันแรงมากต่อมาเป็นของวิเศษธงนะครับแบนเนอร์นะเมื่อเราตีติดคริติคอลนะครับมันจะเรียกสายฟ้าออกมานะเป็นวงสายฟ้าเหมือนกับในเนียริติคอบเคนเลยแต่ว่ามันอยู่ในคัมภีร์นะแต่อันเนี้ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นคูริโอนะครับและสีแดงก็เพิ่มดาเมจ100%อยู่2 วินะครับแล้วก็จะคูลดาวน์1 วินะต้องตีให้ติดคีย์ให้ได้ก่อนนะ
เรติดคีย์เรติดคีย์พื้นฐานอะมันน้อยมากจะพยายามตีให้ติดนะติดแล้วนะครับเราก็จะมีสายฟ้าเนี่ยเป็นวงอย่างนี้เลยนะนี่แล้วเกิดเราเดินไปหาบอสหรือมอนนะครับมันก็จะช็อตทั้งหมดเลยโดยออฟแดงออฟแรกนะครับมันจะทั้ง2ออฟเลยมันจะใช้ไม่ยากนะครับออฟแดงออฟแรกที่ผมเอามารีวิวนะครับก็คือขยายระยะเวลาในการอยู่นะครับจาก2วินะเป็น4วินะครับและออฟลองออฟที่2ก็ลดคูลดาวน์นะครับลดคูลดาวน์จาก1วิเนี่ยเป็น 0.7 ก็จะทำให้เราเรียกได้บ่อยขึ้นออฟแดงก็มีแค่นี้นะครับคูริโอวันสุดท้ายเลยนะครับก็จะเป็นรูปเต่านะอันนี้ก็จะทำให้บัฟทุกสีนะครับอยู่ได้นานขึ้น 300% ถือว่าเป็นอันที่ดีมากเลยนะโดยพื้นฐานนะมันแรงอยู่แล้วแค่มันหมดเร็วนะเลยคนเลยไม่ค่อยได้ใช้แต่คูริโอเนี้ยพอสามารถหลักเลยก็คือเพิ่มระยะเวลาให้ 300% เลยโคตรดีนะครับอันเนี้ยโดยออฟรองตัวคูริโอลูกเต่านะครับมันใช้งานไม่ยากเลยอันแรกนะครับอันที่ผมใช้อยู่เพิ่มดาเมจให้กับตัวอุกกาบาตและสายฟ้าเนี่ย 150%เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวทำบัฟก่อนได้บัฟแล้วบัฟนั้นเนี่ยจะอยู่นานมากแล้วตอนที่เรามีบัฟอันเนี้ยแล้วเราตีไม่ว่าเป็นดีฟิวหรือว่าตีตัวทองเนี่ยเก็บสแต็กไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นมากๆเลยครับแล้วบัฟมันอยู่นานไงก็เพียงพอสำหรับการฆ่าบอส1ตัวแล้วเนี่ยคือผมไม่ได้ทำออฟไลน์เลยนะดูสิไม่มีคีย์ดาเมจด้วยได้ 470,000 ครับคูริโอบวก 150% แค่นั้นเลยส่วนออฟที่2นะครับก็เพิ่มเรทติดกีนะครับ 18%ถ้าเกิดเราทำค่าแคปนะครับของกรีนะที่ตัว7มันจะได้ 42%บวกกับออฟแดงนี้ถ้าเกิดใครจะเล่นนะก็คือจะเป็น 60%เรทในการติดคีนะแต่ผมว่าเอาอันดาเมจดีกว่าบัฟอยู่นานขึ้นนะครับถือว่าดีเลยบัฟอยู่นานขึ้นจะทำให้เรารีดดาเมจได้นานขึ้นนะได้เร็วขึ้นและแรงขึ้นต่อมาสุดท้ายนะครับขอไม่เข้าไปในแบบรีวิวแล้วกันเพราะว่าความสามารถมันค่อนข้างตรงตัวนะครับก็คือเป็นเหมือนเข็มกลัดนะครับความสามารถที่ตัวคูริโอนะก็บวกเลือดบวกเกาะนะครับ 1,500 หน่วยออฟแดงนะแล้วก็ลดดาเมจ 18% ลดดาเมจที่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นดาเมจระยะใกล้ระยะประชิดนะครับจะมาออฟแดงนะครับทุกๆค่าเกาะ100ของเรานะครับจะเพิ่มดาเมจให้ 0.6% ก็คือถ้าเกิดเรามีเกาะ 1,500 หน่วยนะครับเราจะได้ดาเมจเพิ่มขึ้นประมาณ 9% นะครับแล้วก่อนในเกมนี้ของเรามันอยู่ที่เกือบ 4,000 นะครับก็ได้เพิ่มดาเมจประมาณ20 กว่า%นะครับประมาณนี้นะอาจจะ20-30นะครับก็ตามค่าเกาะพื้นฐานนะและออฟแดงอีกอันนะครับก็เป็นการเพิ่มเกราะนะครับก็คล้ายๆกับเสื้อเลยคูริโอของเสื้อก็จบแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวคูริโอนะถ้าเกิดผมทำผิดตรงไหนนะครับแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับจัตติน่าเนี่ยน้ำแข็งมันแรงมากเลยไส้อันติมาไวและอันติไม่หมดและเบิร์ดดาเมจแรงด้วยเซตอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับเดี๋ยวตอนที่แข่งเวลาเขาจะมาให้ดูกันนะแต่ผมคิดไว้ถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟ
จริงนะครับผมจะทำเซตสายฟ้าเล่นนะ แล้วก็เอาเป็นที่เป็นเอฟเฟกต์กูริโอแยกไป3ทางเป็นโซ่3ทางนะผมมองว่าดูดีนะ เพราะว่าเราสามารถดีฟิวได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นอาคอร์ดนะอันเนี้ยตัวเนี้ยผมแนะนำให้ใช้เป็นเสือหลายๆตัวนะครับอันเนี้ยดาเมจแรงมาก แต่ว่าเหมือนจะต้องเล่นคลีนะครับโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ตอนเซิร์ฟจริงเข้ากันเลยนะครับฟาร์มกันให้สนุกนะครับมีเวลาฟาร์มประมาณ1 เดือนนะไว้เจอกันครับบ๊ายบาย